เคต่อไปผมจะแสดงการควบคุมอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นภายในเบสทั้ง3ตัวนี้นะครับจะใช้ทั้งลดอุณหภูมิแล้วก็เพิ่มความชื้นภายในตัวเดียวกันนะสังเกตตอนนี้เนี่ยความชื้นอยู่ที่ประมาณ52เดี๋ยวผมจะเพิ่มความชื้นนะฮะดูว่าให้ขึ้นไปจนถึง85แล้วก็ตอนนี้เนี่ยอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 28.1 เพราะฉะนั้นเนี่ยช่อง AL1 ซึ่งควบคุมด้วยความชื้นเนี่ยจะทำงานแต่ AL2 เนี่ยที่ควบคุมด้วยอุณหภูมิเนี่ยจะยังไม่ทำงานนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าถ้าผมเพิ่มความชื้นแล้วก็เพิ่มอุณหภูมิเนี่ยนะครับเข้าไปทั้ง2อันในเวลาพร้อมๆกันเนี่ย นะฮะเดี๋ยวเราจะลองจะเห็นว่าตอนนี้อุณหภูมิกับความชื้นเนี่ยเริ่มขยับขึ้นนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของความชื้นเนี่ยขยับขึ้นแล้วอย่างค่อนข้างรวดเร็วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะครับที่85ไฟสีแดงที่ AL1 จะต้องปิดนะครับที่85นะครับที่85ตอนนี้ประมาณ78อุณหภูมิตอนนี้เกือบที่30นะครับ AL2 จะต้องติดแล้วก็ทำงานไฟสังเกตไฟที่ AL2 จะต้องทำงานนะครับเห็นไหมตอนนี้เนี่ยก็คือหมายว่าทั้ง2เงื่อนไขเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าทั้งความชื้นเนี่ยใกล้85แล้วถ้าถึง85ปุ๊บช่อง AL1 จะต้องดับแต่เบสเนี่ยยังทำงานอยู่เพราะว่าด้วยเงื่อนไขของอุณหภูมินะฮะสวิตช์กลับไปทำงานที่เรื่องเงื่อนไขของอุณหภูมิเห็นไหม AL1 ที่85ดับละทีนี้ AL2 เนี่ยยังทำงานอยู่นะฮะเพราะว่าเป็นเรื่องของอุณหภูมิยังไม่ลดต่ำกว่าที่28.5เดี๋ยวเรามาลองลดอุณหภูมิดูนะครับแล้วก็ลดความชื้นไปพร้อมๆกันสังเกตนะฮะพอความชื้นตกต่ำกว่าประมาณ77เนี่ยเครื่องเขาจะทำงานละเดี๋ยวเราจะให้ลองดูว่าอุณหภูมิลงไปที่28แล้วความชื้นได้ประมาณที่85เนี่ยทั้ง2ตัวจะต้องหยุดนะทั้ง AL1 แล้วก็ AL2 เนี่ยจะต้องหยุดพร้อมๆกันเลยนะเดี๋ยวเราค่อยๆไล่เรื่องอุณหภูมิลงกันง่ายๆเลยครับในการที่ควบคุมทั้ง2อย่างให้ได้เงื่อนไขนะฮะโอเคที่ประมาณ85ที่ประมาณ 28.5 AL2 จะต้องตัดแล้วก็หยุดนะครับโอเคถูกต้องทีนี้ความชื้นเดี๋ยวผมจะลองเพิ่มความชื้นเข้าไปดูนะครับที่ประมาณ85เครื่องจะต้องหยุดแต่ถ้าอุณหภูมิไม่เกิน30ความชื้น85เนี่ยเบสจะต้องหยุดเลยนะครับตอนนี้เนี่ยเครื่องทำงานด้วยเงื่อนไขของความชื้นที่ต่ำกว่า85นะฮะตอนนี้เริ่มไปที่82 83โอเคดูช่วงนี้นะครับอุณหภูมิไม่เกิน30แล้วก็ความชื้นที่85เนี่ยเครื่องจะตัดทั้ง2กรณีเลยนะครับทีนี้สมมุติว่าเราลดอุณหภูมิลดความชื้นให้กลับไปที่ประมาณสัก77นะครับเดี๋ยวเราจะเห็นว่าตัวAL1 เนี่ยจะทำงานใหม่อีกครั้งหนึ่งในขณะที่อุณหภูมิเนี่ยนะครับเขาจะค่อยๆอุณหภูมิเนี่ยเขาจะค่อยๆสูงขึ้นหรือว่าหากว่าไม่เกิน30
แล้วจะไหลลงมาเรื่อยๆนะฮะตอนนี้ทำงานที่อุณหภูมิความชื้นที่75นะฮะเดี๋ยวเราลองดูครับว่าถ้าเงื่อนไขทั้งสองอย่างก็คือว่าอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นเนี่ยอุณหภูมิไม่สูงกว่า 30.5 ความชื้นไม่ต่ำกว่า77เนี่ยเครื่องเขาจะต้องหยุดที่85นะฮะแล้วก็อุณหภูมิไม่เกิน30นี่เครื่องจะต้องหยุดพักเพราะฉะนั้นเนี่ยจากตรงนี้เนี่ยเราสามารถใช้ทั้ง2เงื่อนไขนะครับในการทำงานได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิหรือว่าความชื้นเดี๋ยวเราลองเพิ่มอุณหภูมิไปที่ 30.5 ดูนะฮะว่าให้เครื่องเขาสตาร์ทตัวเองขึ้นมาแต่ต้องพยายามรักษาเรื่องระดับของความชื้นไม่ให้สูงมากก็เป็นเรื่องยากครับเรื่องยากเพราะว่าอันนี้มันเป็นการทดลองแบบเร่งด่วนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้ทุกอย่างเป๊ะคงเป็นไปไม่ได้แต่ว่าเราดูว่าเงื่อนไขอย่างที่ว่า30องศา 30.5 เนี่ย30องศาเนี่ยเขาทำงานนะฮะความชื้น88สมมุติว่าอย่างเงี้ยโอเคเป็นไปได้ในบ้านนกนะฮะเดี๋ยวพออุณหภูมิลดลงมาที่28นะฮะก็ถือว่า 28.5 ก็ถือว่าถูกต้องนะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับผมดูว่าการลดอุณหภูมินะครับแล้วก็ความชื้นโดยใช้ตัวเบสชุดเดียวกันเนี่ยเป็นเรื่องที่ประหยัดแล้วสามารถทำได้จริงนะฮะทั้งลดอุณหภูมิด้วยแล้วก็เพิ่มความชื้นด้วยนะครับเดี๋ยวดูที่ 28.5 นะครับ 28.5 เครื่องจะAL2 จะต้องตัดนะครับโอเคสงสัยอาจจะตั้งค่าไว้ผิดนิดหน่อยนะฮะตอนนี้ก็คือว่าควบคุมด้วยความชื้นอยู่ในขณะที่อุณหภูมิเนี่ยต่ำกว่า28ลงมาแล้วนะฮะก็แต่ความชื้นยังต่ำกว่า77เครื่องเขาก็พยายามสตาร์ทตัวเองนะฮะเครื่องจะไปหยุดอีกทีหนึ่งเนี่ยความชื้นที่85ตอนนี้ควันเต็มไปหมดเลยฮะ85เครื่องจะต้องตัดนะครับแล้วก็หยุดโอเคสังเกตดูนะฮะก็คือทุกอย่างถูกต้องตอนนี้เนี่ยใบเบสเนี่ยดับหมดแล้วนะครับหยุดเรียบร้อยต่อมาผมโชว์ให้ดูนะครับวิธีการต่อสายง่ายๆเลยครับตัวนี้เนี่ยสายที่เป็นสีเขียวๆเนี่ยนะครับก็คือตัวนี้เนี่ยจะไปที่เบสนะครับไปที่ตัวเบสตัวนี้3ตัวนี้ครับแล้วก็ช่อง2กับช่อง3เนี่ยนะครับเราต่อไฟเนี่ยลัดเข้าหากันแล้วก็ช่อง4กับช่อง5ต่อลัดเข้าหากันแล้วที่ช่อง5เนี่ยเราต่อสายอีกสายหนึ่งวิ่งเข้าไปที่เบสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะทำงานด้วยเงื่อนไข2เงื่อนไขแล้วก็การเดินสายเนี่ยทำได้ง่ายแล้วก็สะดวกอย่างที่เห็นนะครับตอนนี้เนี่ยก็คือเครื่องหยุดทำงานเมื่อได้ทั้งเงื่อนไขทั้ง2อย่างเรียบร้อยนะครับคืออยู่ระหว่างความชื้นเนี่ยต่ำกว่า85แต่ไม่ต่ำกว่า77นะฮะแล้วก็อุณหภูมิเนี่ยต่ำกว่า30แต่ไม่ต่ำกว่า 28.5 นะฮะนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นโดยการใช้เครื่อง VM80 ในการคอนโทรลสภาพอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นภายในบ้านนกแล้วก็อย่าลืมนะครับตรงนี้เนี่ยอย่างที่เห็นนะฮะเบส3ตัวเนี่ยครับรับโหลดได้เต็มที่เลยนะฮะโอเคครับขอบคุณมาก